สวัสดีครับนี่คือรายการ Orcas Story เรื่องเล่าเขย่าวขวัญซีซั่น2เรากลับมาพบกันประจำนะครับทุกสัปดาห์อย่าลืมถ้าถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ Orcas Story ซีซั่น2ขอนำเสนอเป็น EP ที่89ด้วยรักและห่วงใยในทุกวันไม่ต้องสุขมากขอให้สุขแต่พอดีไปตลอดเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยและมันเป็นเรื่องที่ผมไม่น่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเลยแม้สักนิดเดียวและมันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นด้วยถ้าบังเอิญว่าผมไม่ได้ไปเจอกับสาวน้อยคนหนึ่งโดยบังเอิญนะผมว่ามันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ความบังเอิญหรอกเพราะว่าเธอเป็นหลานคนโตของอาจารย์ที่ผมไม่ได้เห็นเธอมานานมากแล้วเห็นเธอตั้งแต่ตอนที่10 กว่าขวบและในครั้งนี้ที่ผมได้เห็นเธออีกเธออายุเข้าไป19แล้วโตขึ้นมากเป็นสาวสวยเธอชื่อน้องพลอยแล้วเธอก็พุ่งตัวมาหาผมในทันทีที่เห็นผมซึ่งในวันนั้นคือผมเพิ่งเสร็จงานเป็นงานอีเวนท์ที่ศูนย์แสดงสินค้าที่เมืองทองนั่นแหละคือว่าผมยังไม่ได้นอนมา1 วันกับ1 คืนแล้วคือเหนื่อยสุดๆสภาพโทรมสุดๆแต่ว่าพลอยจำผมได้แม่นเลยแล้วเธอก็ขอเวลาผมมานั่งคุยกันแบบว่าซีเรียสอันนี้ซีเรียสมากจริงๆจากนั้นเธอก็เล่าเรื่องราวที่ผมคิดว่าคนที่เธอน่าจะไปคุยน่าจะเป็นอาจารย์มากกว่านะคือเรื่องราวมันเริ่มต้นจากการที่น้องพลอยพาแฟนหนุ่มที่ชื่อน็อตเข้าบ้านแล้วน็อตก็กลายเป็นผู้โชคร้ายคนนั้นคือพบกับเรื่องราวอันเลวร้ายจนต้องเข้าไปนอนเล่นในโรงพยาบาลณตอนนี้นี่เข้าไปวันที่3แล้วนะน็อตยังคงนอนอยู่ที่โรงพยาบาลหลับสนิทนิ่งพลอยเธอกลุ้มใจมากไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่พาน็อตเข้าไปหาพ่อกับแม่เธอแค่อาทิตย์เดียวและหลังจากนั้นน็อตเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าตัวเขาโดนผีหลอกพลอยก็เลยพาเธอไปหาอาจารย์แล้วแต่อาจารย์ก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องกรรมเก่าเดี๋ยวมันก็หายไปเองถึงแม้ว่าคำตอบของอาจารย์มันก็เป็นหลักความจริงที่น่าเชื่อถือนะแต่ผมว่าดูมันแปลกๆตรงที่ว่าพอพาไปเปิดตัวที่บ้านก็มีเรื่องราวความหลอนตามมาแล้วมันก็เริ่มจากอันนี้เกือบลืมไปน้องพลอยไปเจอกับพี่น็อตตอนที่เรียนพิเศษติวหนังสือเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยพี่น็อตเขาเรียนวิศวะอยู่ปี2แล้วมารับจ้างติวน้องๆเพื่อสอบเข้าที่โรงเรียนกวดวิชาทำให้ทั้ง2 คนได้รู้จักกันหลังเอ็นฐานน้องพลอยสอบได้มหาวิทยาลัยเดียวกับพี่น็อตก็เลยยิ่งทำให้สนิทกันจนในที่สุดพลอยก็เลยตัดสินใจพาพี่น็อตเข้าบ้านนี่แหละแล้วมันก็เริ่มจากวันจันทร์ที่ผ่านมาได้สัก 2-3 อาทิตย์แล้วล่ะเช้าวันนั้นน็อตมีเรียนเช้าเขาตื่นแล้วล่ะแต่ก็ยังแค่ยังไม่ลืมตาได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกดังกันแล้วแต่ก็ยังขออีกนิดนึงนะอีกหน่อยนึงนะแล้วเขาก็ได้ยินเสียงเด็กกลุ่มหนึ่งแว่วๆอยู่ใกล้ๆคือว่าอยู่แถวเตียงนอนของน็อตนั่นแหละแล้วเขาก็คิดอยู่ในใจว่าเด็กที่ไหนพอคิดได้ก็ตกใจลืมตาขึ้นมาแล้วภาพที่เห็นคือซากศพเด็กที่ผิวหนังแห้งติดกระดูกมันเป็นศพแห้งๆที่นุ่งโจงทั้ง3 ศพเลยแต่ว่านุ่งโจงคนละสีคือสีแดงสีเขียวและก็สีน้ำเงินมันนั่งค่อมตัวของพี่น็อตอยู่บนเตียงของเขาเองแหละพร้อมกับพูดว่าตื่นได้แล้วไปเรียนได้แล้วทั้ง3 คนก็หัวเราะกันเสียงลั่นเลยพี่น็อตตกใจตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งจากสภาพที่ฝันแต่มันฝันเหมือนจริงสุดๆนะพี่น็อตบอกว่าตอนแรกก็กลัวนะแต่ว่าคิดได้ว่ามันคือฝันก็เลยไม่สนใจอะไรจากนั้นก็แต่งตัวพอตอนที่กำลังจะเดินออกจากห้องไปเจอกับป้าคนดูแลตึกป้าก็ได้บอกอะไรบางอย่างกับพี่น็อตว่าถ้าจะเอาเด็กมาพักด้วยก็ได้นะป้าไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าคนชั้นอื่นเขาร้องเรียนมาว่าเด็กส่งเสียงดังรบกวนอย่างเนี้ยมา2-3 วันแล้วนะบอกเด็กให้วิ่งเล่นแต่ในห้องไม่ให้ออกมาเพ่นพ่านวิ่งเข้าห้องคนอื่นนะแล้วป้าก็เดินจากไปปล่อยให้พี่น็อตยืนงงว่านี่มันอะไรกันเนี่ยแล้วพอคืนนั้นพี่น็อตกลับดึกเพราะต้องไปทำโปรเจกต์กับเพื่อนๆหลังจากที่ถึงอพาร์ตเมนต์ก็วางสายจากน้องพลอยแล้วก็เดินขึ้นบันไดมา3 ชั้นซึ่งพี่น็อตรู้สึกว่ามันเงียบผิดปกตินะอากาศมันเย็นลงอย่างชัดเจนเลยหรือว่าคิดไปเองนะพอเขาเข้าไปใน
ห้องก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดหันไม่เห็นพอดีเลยคือมันมีเป็นเงาคนที่อยู่นอกหน้าต่างเป็นหญิงแน่ๆเพราะผมยาวแต่ไม่ได้เห็นรายละเอียดหน้าตานะเพราะผ้าม่านมันบังอยู่คือเธอยืนอยู่นิ่งๆพี่น็อตหันไปเห็นก็หายวับไปเลยพี่น็อตบอกว่าเขาตกใจนะแต่ก็ยังได้สติรีบวิ่งไปเปิดผ้าม่านดูแต่เธอก็หายวับไปแล้วแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าอาพาร์ตเมนต์ที่พี่น็อตอยู่นั้นมันไม่มีระเบียงทีนี้พี่น็อตรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวเลยความกลัวเริ่มเข้ามาในความมืดรีบกลับไปเอาพระแม่มาห้อยเลยอย่างไวทีนี้ความกลัวมันทำให้นอนไม่หลับไงแล้วคอยระแวงไปหมดคือเสียงอะไรดังก็แก๊กคอสติหลุดแล้วทีเนี้ยพี่น็อตก็เลยนั่งทำงานต่อดีกว่าเพราะว่าตาค้างมันนอนไม่หลับแล้วก็เลยเปิดคอมกะว่าทำงานต่ออีกสักพักหนึ่งคงจะง่วงหลับไปเองแล้วมันก็เป็นจริงอย่างนั้นคือนั่งทำงานต่อไปได้สักพักหนึ่งมันเริ่มง่วงแล้วก็เลยปิดคอมจะไปนอนแล้วทีเนี้ยพี่น็อตเขาลุกจากเก้าอี้ตอนที่เขาดันเก้าอี้กลับเข้าไปที่เดิมพี่น็อตตาไวเห็นเด็กนั่งกอดเข่าอยู่ใต้โต๊ะคอมแล้วก็มองขึ้นมาที่พี่น็อตแบบว่าทำตาปิบพี่น็อตถึงกับสะดุ้งสุดตัวดันเก้าอี้กลับเข้าไปด้วยความตกใจแต่มันกลายเป็นว่าพี่น็อตตกใจตื่นขึ้นมาในขณะที่เขานั่งหลับอยู่หน้าคอมเลยอันนี้คือไม่ไหวละรีบอาบน้ำแต่งตัวออกมาหาน้องพลอยที่หอพักเลยที่อยู่ในมหาวิทยาลัยวันนั้นพลอยเขาไม่มีเรียนก็เลยได้โอกาสพาพี่น็อตไปเที่ยวเดินห้างกินข้าวดูหนังกันวันนั้นเป็นวันธรรมดาคนไปดูหนังก็เลยน้อยมีไม่ถึง10คนเลยในโรงพี่น็อตวันนั้นเขาตามใจพลอยไปดูหนังรักโรแมนติกคือดูไปได้สักพักเนี่ยครึ่งเรื่องพี่น็อตคงเพลียเพราะตอนก่อนมาพี่น็อตเล่าเรื่องเจอผีให้ฟังก็เลยคิดว่าคงจะไม่ได้หลับแน่ๆหรือว่าหลับก็คงหลับไม่สนิทแล้วจุดพีคมันก็เกิดขึ้นเมื่ออยู่ดีๆพี่น็อตร้องเสียงลั่นด้วยความตกใจแล้วก็วิ่งออกมาจากโรงหนังเลยทุกคนหันมามองด้วยความตกใจรวมถึงพนักงานในโรงหนังด้วยพลอยอายสุดขีดแล้วก็รีบวิ่งตามออกมาและพี่น็อตก็บอกว่าพี่น็อตเขาหลับไปตอนไหนไม่รู้เขารู้แต่เพียงว่าเขานั่งจับมือพลอยอยู่ในตอนนั้นซึ่งในความจริงแล้วพี่น็อตเขาจับเอาแก้วน้ำติดมือไว้ตั้งหากแล้วเขาก็ยังเล่าต่อว่าในความรู้สึกของเขาเขารู้สึกเหมือนกับว่ามือที่เขาจับอยู่มันไม่ใช่มือของพลอยเขาก็เลยค่อยๆลืมตาขึ้นมาแล้วหันไปทางด้านซ้ายที่พี่น็อตเขาจับมือพลอยอยู่แต่ในความจริงแล้วพลอยนั่งทางด้านขวาของพี่น็อตเขาตั้งหากแล้วก็ไม่ได้จับมือดูหนังกันด้วยและสิ่งที่พี่น็อตเห็นก็คือว่าเป็นหญิงที่ผมยาวมากผิวเธอสีดำสนิทมาในชุดไทยแบบห่มสบายจัดเต็มกันเลยพี่น็อตตกใจรีบสะบัดมือแล้วก็วิ่งหนีออกมาเลยร้องเสียงลั่นตามมาด้วยคือตอนเนี้ยพี่น็อตเริ่มสติแตกแล้วนะพลอยก็เลยพาพี่น็อตไปทำบุญแผ่ส่วนกุศลที่วัดมันก็ทำให้พี่น็อตเขาอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยจากนั้นทุกอย่างก็ดูปกติพี่น็อตก็เลยสามารถกลับไปเป็นพี่น็อตคนเดิมได้ใช้ชีวิตตามปกติไม่หวาดกลัวอะไรอีกแล้วมันก็เกิดเรื่องขึ้นอีกจนได้ในวันนั้นน็อตเขาก็กลับดึกอีกเช่นเคยแต่พอเดินขึ้นมาถึงชั้น3ชั้นที่พี่เขาอยู่นั่นแหละจังหวะกำลังจะเดินตรงไปที่ห้องแวบหนึ่งพี่เขาบอกแล้วว่าเขาเห็นเลยเป็นหญิงชราที่เรียกว่าป้าเป็นใครก็ไม่รู้เดินออกมาจากห้องเขาคือเดินทะลุประตูออกมาเลยซึ่งพี่น็อตตกใจยืนตะลึงอยู่แวบหนึ่งคือยังไม่มั่นใจว่าป้าเป็นผีหรือว่าเป็นคนเพราะว่ามันแวบเดียวจริงๆเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นที่เห็นป้าเดินออกมาแต่ว่ามันยังไม่จบแค่นั้นเพราะว่าป้าคนนั้นเดินออกมาแล้วก็ตรงมาทางพี่น็อตเลยบอกเลยว่าพี่เขากลัวจนแบบก้าวขาไม่ออกแต่ป้าคนนั้นก็ค่อยเดินเข้ามาแล้วก็เดินสวนทางกับพี่น็อตไปพอป้าเขาผ่านพี่น็อตไปปุ๊บพี่น็อตเขาก็รีบวิ่งกลับไปที่ห้องคือตอนที่จะไขประตูห้องแวบคิดขึ้นมาได้ว่าป้าแกอาจจะอยู่ห้องไหนหรือเปล่าแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเพราะว่าป้าหายตัวไปเลยอะไรมันจะเร็วป่านนั้นพี่น็อตก็มือสั่นแบบไขกุญแจไม่ถูกแล้วทีเนี้ยก็เลยตัดสินใจวิ่งไปที่ห้องเพื่อนชั้นบนพอดีเพื่อนรักพี่น็อตเขาจัดปาร์ตี้เล็กๆดูบอลกันพี่น็อตก็เลยขอแจมด้วยแต่ว่าตัวเองนั่งหน้าซีดซดเหล้าอย่างเดียวโดยที่เพื่อนๆไม่ได้สังเกตอะไรเลยจากนั้นทุกอย่างมันก็ดีขึ้นพี่น็อตก็เลยโทรหาพลอยก็ได้แต่ปลอบและก็บอกให้พี่น็อตสนุกให้เต็มที่มันไม่มีอะไรแล้วแต่ว่า
มันไม่ใช่อย่างนั้นพอหลังจากที่น็อตวางสายจากพลอยปุ๊บก็มีเสียงคนเคาะประตูดังขึ้นมาเพื่อนพี่นัทที่เป็นเจ้าของห้องก็ลุกขึ้นไปเปิดประตูนึกว่าคนเอาน้ำแข็งเอาขนมอะไรมาส่งพอเปิดประตูไปกลับไม่เห็นใครเลยก็เลยชะโงกออกไปดูก็เห็นแต่ความว่างเปล่าเป็นทางโล่งๆเพียงเท่านั้นแต่สำหรับพี่น็อตน่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยพี่น็อตเขาเห็นป้าโคนนั้นนั่นแหละมายืนอยู่หน้าประตูห้องโดยที่เพื่อนของพี่น็อตเขาไม่เห็นอะไรเลยพี่น็อตตกใจมากมองตาค้างประมาณ3 วิเลยก่อนที่จะรีบวิ่งไปกระชากเพื่อนแล้วก็ปิดประตูอย่างไวและก็บอกกับทุกคนว่าไม่มีอะไรไม่เห็นก็ดีแล้วสนุกกันต่อคือในตอนนั้นทุกคนเมาได้ที่กันแล้วล่ะก็เลยไม่คิดอะไรแต่ว่าพอพี่น็อตกลับมานั่งที่เดิมเท่านั้นแหละคราวนี้ประตูมันเปิดออกไปเองทีนี้อย่างแรงเลยแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนไม่เห็นว่ามีอะไรอยู่หน้าห้องพี่น็อตเห็นคนเดียวอีกแล้วคือทุกคนตกใจนะครับแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องผีแล้วเพื่อนพี่น็อตเพื่อนรักเขานั่นแหละก็เดินไปปิดประตูเหมือนเดิมจากนั้นก็เดินมาเค้นกับพี่น็อตเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอเห็นพี่น็อตนั่งหน้าซีดเหงื่อแตกตั้งแต่มาแล้วล่ะและหลังจากที่พี่น็อตเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาให้ทุกคนได้ฟังคือเพื่อนไม่ว่าจะเดือดร้อนยังไงนะมันก็คือเพื่อนคือทุกคนหายวับไปเลยเหลือแต่เพียงห้องว่างเปล่าๆแค่เพียงพี่น็อตกับเพื่อนเขาที่เป็นเจ้าของห้องที่กลัวผีแบบสุดชีวิตนั่งเกาะแขนพี่น็อตอยู่แบบว่าในเมื่อมึงเอาผีมาคืนนี้มึงอยู่กับกูนะมึงต้องรับผิดชอบกูด้วยนะและทั้งสองก็นอนกอดกันกลมยันเช้าเลยอันนี้สิแปลกยิ่งกว่าผีมาอีกนะแล้วหลังจากนั้นพี่น็อตกับเพื่อนก็เลยคิดที่จะย้ายกันเลยคือย้ายหนีทั้ง2 คนเลยย้ายไปอยู่อาพาร์ตเมนต์ใหม่ที่อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเข้าไปอีกซึ่งที่เนี่ยดูปลอดภัยกว่าทั้งผีและก็คนเพราะว่าเพื่อนร่วมคณะที่มหาวิทยาลัยรับรองเพราะอยู่ที่นี่มา3 ปีแล้วไม่มีเรื่องผีมารบกวนพี่น็อตก็เลยตกลงย้ายมาที่นี่โดยที่เพื่อนย้ายมาอยู่ด้วยคืออยู่ห้องฝั่งตรงข้ามกันเลยพอย้ายเข้ามาได้สัก3 วันก็โดนเลยคือวันนั้นแปลกมันแปลกตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยแล้วพี่น็อตโทรมาบอกน้องพลอยว่าวันนี้มารับที่คณะไม่ได้นะแม่มาหาโทรตามให้ไปหาที่ห้องด่วนเลยพี่น็อตก็รีบขับรถไปอย่างด่วนเลยคือแม่พี่น็อตเขาเป็นคนดุมากๆเขามีลูกชายคนเดียวพอตอนที่ไปถึงพี่น็อตก็รีบแบบว่าไม่ได้สนใจอะไรละแต่แล้วมันก็มีสิ่งที่สะดุดตาอย่างหนึ่งคือพี่เขาบอกว่ามันเป็นหุ่นหรือว่าสตาร์ฟอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็นรูปเสืออยู่ในท่าที่ยืนก็เหมือนหุ่นรูปเสือทั่วๆไปแหละแต่ที่แปลกคือพี่น็อตเขาไม่ค่อยแน่ใจว่าตุ๊กตามันจ้องมองมาที่เขาหรือเปล่านะพี่เขาไม่แน่ใจตอนนี้ซีเรียสเรื่องแม่มากกว่าพอไปถึงห้องเปิดประตูขึ้นไปเห็นแม่ก็ดีใจและก็ตกใจกับสิ่งที่อยู่ถัดไปมากกว่าคือมีหญิงคนหนึ่งนั่งอยู่กับแม่ด้วยงานเข้าแล้วน็อตเอ้ยแต่ว่างานมาจากไหนกันล่ะเนี่ยผมยาวขาวสวยมาเลยแล้วมาอยู่ในห้องได้ยังไงจากนั้นแม่ก็บรรเลงเพลงด่าแบบมาเป็นเมดเลย์แบบเต็มคาราเบลกันเลยที่ย้ายมาก็เพราะว่าจะมาอยู่กับผู้หญิงใช่ไหมและอื่นอีกมากมายแล้วความจริงก็มาปรากฏขึ้นคือหญิงผมยาวขาวสวยคนนั้นเธอเปลี่ยนเป็นชุดไทยตอนไหนกันล่ะตอนนี้กลายเป็นนุ่งผ้าสิ้นสีแดงแบบจับจีบหน้านางห่มสบายเรียบสีเดียวกับผ้าสิ้นมีทั้งสร้อยสังวาลและเข็มขัดนาคที่หนักกว่านั้นคือสภาพของตัวเธอน่ะสิผิวของเธอดำสนิททั่วทั้งตัวและมีแต่แผลผุพองมีน้ำเหลืองน้ำหนองไหลอยู่ตลอดเวลาดวงตาสีขาวที่มันมีเมือกใสๆหุ้มตาดำเอาไว้พี่น็อตก็ยังคงเห็นอยู่คนเดียวเพราะว่าแม่ยังด่าพี่น็อตอย่างต่อเนื่องไม่สนใจแล้วว่ามีอะไรมันเปลี่ยนไปพี่น็อตถึงกับตาค้างอ้าปากด้วยความกลัวสุดขีดแต่ว่าแม่ก็ยังไม่ได้สนใจพี่น็อตก็เลยขึ้นเสียงกับแม่ว่าจุดก่อนแม่คือแม่งงเลยเพราะลูกไม่เคยขึ้นเสียงกับแม่แบบนี้แล้วก็จับที่หน้าแม่หันไปดูหญิงคนนั้นที่สภาพมันเปลี่ยนไปแม่ช็อกตาค้างเช่นกันก่อนที่จะพูดว่าเด็กนิสัยไม่ดีแล้วก็ไม่บอกหลอกให้นั่งคุยอยู่ด้วยตั้งนาน
แล้วสองแม่ลูกก็วิ่งพรวดออกไปจากห้องทันทีเลยในจังหวะที่เพื่อนของพี่น็อตที่อยู่ห้องฝั่งตรงข้ามมาเปิดประตูออกพอดีอันเนี้ยเขาเห็นแบบจะเต็มจังๆทีนี้ก็เลยมีเพื่อนวิ่งอีกคนหนึ่งเป็น3คนวิ่งเสียงดังลั่นตึกกันเลยแล้ววันต่อมาแม่ถึงกับนิมนต์พระอาจารย์มาเลยพี่น็อตถือบาตรน้ำมนต์นำทางกันมาเลยจังหวะแรกจากประตูรู้สึกว่ามันเย็นแล้วนะพอเปิดเข้าไปข้างในมันเย็นกว่ากันเยอะเลยแบบว่ามากันครบคณะเลยคือเห็นหญิง5คนแต่งชุดไทยกันเต็มยศเลยและก็มีเด็กผมจุกไว้ผมโกะอะไรอย่างเงี้ยอีก3คนนั่งพับเพียบเรียบร้อยอยู่กับพื้นพระอาจารย์ถึงกับพังงะเลยหันกลับในวินาทีนั้นเลยก้าวหนึ่งมาพูดกับแม่ว่าอยู่กันเยอะเลยเนาะพอดีอาตมานึกขึ้นได้ว่ามีกิจนิมนต์ขอตัวก่อนพี่น็อตกับเพื่อนรีบคว้าแขนพระอาจารย์อย่างไวแล้วบอกว่าไหนก็มาแล้วแสดงพุทธานุภาพนิดนึงได้ไหมครับหลวงพี่สาดน้ำมนต์ปัดรังควานสักหน่อยก็ยังดีมันจะดีและโยมเขาจะเจ็บปวดกันนะมันเป็นกรรมต่อกันพี่น็อตก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะพระอาจารย์บอกให้เขาเลิกยุ่งกับผมทีแล้วพระอาจารย์ก็หันกลับไปและก็พูดกับพวกผีเหล่านั้นว่าไปเถอะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยจงเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นจากนั้นพวกผีทั้ง5พร้อมกับลูกสมุนก็ก้มลงกราบและค่อยๆหายล่างไปในที่สุดน้องพลอยครับน้องพลอยคือว่าผมขอค่าจังหวะหน่อยหนึ่งนะครับคือผมหิวข้าวหิวทั้งข้าวหิวทั้งน้ำคือง่วงเรื่องนี้ผมพอจะรู้แล้วเอาไว้ไปคุยกับอาจารย์ที่บ้านกันนะแค่นั้นแหละที่ผมพูดออกไปน้องพลอยถึงกับขึ้นเสียงกับผมเลยว่าพี่เรื่องของหนูมันเป็นเล็กน้อยมันไม่สำคัญใช่ไหมคะเหมือนกับคุณตาเลยคืออาจารย์นั่นแหละครับมันยังไม่ถึงจุดที่สำคัญเลยที่หนูมาตามหาพี่ถึงที่นี่ผมก็เลยต้องทำหน้าจ่อยๆแล้วก็ต้องนั่งเงียบๆเก็บความหิวเก็บความม่วงเอาไว้ก่อนนั่งฟังเธอต่อซึ่งมันเป็นจุดที่สำคัญจริงๆเป็นจุดที่ทำให้รู้ว่าผมต้องทำอย่างไรน้องพลอยเธอเล่าต่อว่าหลังจากที่นิมนต์พระอาจารย์มาพี่น็อตก็ไม่เห็นผีเหล่านั้นอีกเลยและเรื่องราวต่อไปเนี่ยก็ไม่ใช่พี่น็อตเป็นคนเล่าให้ฟังแต่เป็นบรรดากลุ่มเพื่อนๆของพี่น็อตที่เป็นคนเล่าให้น้องพลอยฟังหลังจากที่มันเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นพี่น็อตกับพวกเพื่อนๆคือไปเที่ยวทะเลกันที่เกาะล้านแถมด้วยการเอาเรือยอชต์ออกไปดำน้ำดูปะการังดูปลาอะไรประมาณนี้แหละครับเรือยอชต์เป็นของพี่พีทลูกคนรวยประจำกลุ่มและคนนี้นั่นแหละที่เป็นคนเล่าเหตุการณ์ให้น้องพลอยได้ฟังพีทเล่าว่าออกไปดำน้ำกันตอนประมาณสักบ่าย 2แต่ว่ายังไม่ได้ลงดำมาลงดำกันตอนสักประมาณ 4 โมงกว่าก็ไม่แน่ใจนะแก๊งที่ไปด้วยกันมีทั้งหมด6 คนตอนที่ลงไปดำน้ำกันมันก็ไม่มีอะไรนะดำทั้งน้ำตื้นน้ำลึกกันเลยพีทบอกว่าทุกคนสนุกมากจน5 โมงครึ่งเห็นจะได้ไกด์ดำน้ำก็เรียกให้ขึ้นเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วพีทก็เลยขึ้นเป็นคนแรกเห็นคนแรกเห็นจะเลยว่ามีสาวๆแบบหุ่นนางแบบใส่ชุดว่ายน้ำยืนเรียงกันแต่หันหลังให้กับทางขึ้นแล้วมองตรงออกไปที่ทะเลพี่บอกว่ามีคนหนึ่งใส่ชุดบิกินี่ด้วยนะแล้วทุกคนก็ค่อยๆขึ้นตามกันขึ้นมาต่างคนต่างเห็นก็ตกใจกันได้หน่อยว่ามีใครมาอยู่บนเรือที่สำคัญคือสวยๆทั้งนั้นเลยพี่น็อตขึ้นมาเป็นคนที่4ขณะที่พี่น็อตกำลังขึ้นมาคือโผล่มาแค่หัวยังไม่ได้ขึ้นมาทั้งตัวนะเห็นทั้ง5 สาวยืนอยู่ตรงริมกาบเรืออีกฝั่งหนึ่งแล้วเหมือนกับว่าสาวจะรู้ว่าพี่น็อตกับพวกกำลังขึ้นมาแล้วก็มายืนมองพวกเธอทั้ง5ก็เลยหันหน้ามาให้เห็นกันแบบจับพร้อมๆกันเลยคือหันหน้าจริงๆนะตัวไม่ได้หันมาด้วยพีทเล่าว่าพวกสาวๆทุกคนหมุนหัวกลับหลังมาให้เห็นพร้อมๆกันเลยแล้วความโกลาหลมันก็เกิดขึ้นในทันทีเพราะทุกคนต่างตกใจกับภาพที่เห็นพีทบอกว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแต่เหมือนกับว่าน็อตตกลงจากเรือล่วงลงน้ำฟาดกับพื้นอย่างแรงแล้วก็จมหายไปเลยทุกคนกลัวผีก็กลัวผีนะ
แต่ก็ต้องกระโดดลงไปช่วยงมพี่น็อตขึ้นมาแต่ว่าพี่น็อตน่ะกลับหลับไม่ได้สติตอนที่ผายปอดสำลักน้ำออกมาแล้วก็ยังไม่ได้ฟื้นสติขึ้นมาต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลที่กรุงเทพอย่างด่วนคุณหมอบอกว่าทุกอย่างก็ปกติดีไม่มีอะไรไม่น่าเป็นห่วงแค่หาสาเหตุการหมดสติไม่ได้แล้วเนี่ยก็หลับมาแล้ว2 วันคือตอนนั้นผมนั่งฟังไปก็เหมือนหมดสติไปเหมือนกันนะคือแบบว่าอยากกินกาแฟแบบสุดๆแต่ว่าในวินาทีนั้นผมคิดได้แล้วว่าจะทำอย่างไรดีผมก็เลยบอกน้องพลอยไปว่าเรื่องเนี้ยอาจารย์ช่วยได้แน่นอนและหลังจากนั้นผมก็ต้องพาหลานสาวไปหาตานะแล้วผมมันเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยพอถึงที่บ้านเห็นหลายคนกำลังช่วยอาจารย์แบบอยู่ที่บ้านเลยคือว่าอาทิตย์หน้านะอาจารย์จะจัดงานพิธีบวงสรวงเทพซึ่งจะจัดทุกๆ5 ปีนะครับแต่วันเนี้ยแค่มาขนของไปที่สำนักก่อนงานไม่ได้จัดที่บ้านนะครับจัดที่สำนักตอนที่อาจารย์เห็นหน้าผมก็รู้สึกดีใจคิดว่าผมจะมาช่วยอีกแรงแต่พอเห็นหน้าน้องพลอยหลานสาวสีหน้าถึงกับเปลี่ยนในทันทีเลยผมก็ยืนรอสักพักจนรถขนของเขากลับไปแล้วเห็นอาจารย์นั่งอยู่ที่หน้าแท่นปู่บูชาผมก็เลยเรียกน้องพลอยแล้วก็เดินเข้ามาพร้อมๆกันแล้วผมก็เป็นคนที่เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้อาจารย์ได้ฟังแล้วอาจารย์ก็ได้เห็นว่าหลานสาวนั่งน้ำตาคลออยู่ตรงหน้าจากนั้นอาจารย์ก็พูดขึ้นว่าเรื่องเนี้ยไม่ต้องร้องไห้ปู่จัดการได้แค่ขวัญออกจากร่างไปแค่นั้นเองขวัญคือระบบความเชื่อที่เก่าแก่ที่สุดของชาติพันธุ์ไทยกันเลยทั้งในประเทศไทยจีนอินเดียพม่าเวียดนามลาวล้วนมีความเชื่อเรื่องขวัญที่ตรงกันคือขวัญเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนนะแต่แฝงอยู่ในร่างกายมนุษย์เมื่อใดที่ขวัญหายคือขวัญหนีหายออกจากร่างเจ้าของร่างจะเกิดอาการล้มป่วยประสบกับความเดือดร้อนด้วยประการต่างๆมันหาคำตอบไม่ได้ซึ่งจะต้องแก้ไขด้วยการทำพิธีเรียกขวัญรับขวัญกลับมาจากนั้นอาจารย์ก็บอกให้ผมจุดธูป36 ดอกให้หน่อยและอาจารย์ก็ตักน้ำมนต์ใส่ขันใบใหญ่แล้วก็ท่องพระเวทก่อนที่จะเรียกผมให้เข้ามาท่องด้วยผมกับอาจารย์ท่องพระเวทตอนแรกคือคิดว่ามันไม่น่านานนะแต่พอท่องจบจริงๆแล้วเล่นเอาธูปเกือบหมดก้านเลยจากนั้นอาจารย์ก็ให้เอาน้ำมนต์กรอกใส่ขวดแล้วก็ให้น้องพลอยไปแล้วบอกว่าน้ำมนต์ให้เอาไปแบ่งเป็น2 ส่วนนะส่วนแรกเช็ดหน้าเช็ดตัวตามแขนตามขาถ้าฟื้นแล้วก็เอาอีกส่วนหนึ่งให้เขาดื่มเท่านั้นก็เรียบร้อยและพอดีกับว่าพี่นัทกลับจากตลาดกับแม่พอดีผมก็เลยได้โอกาสบอกพี่นัทว่าไปส่งหลานหน่อยพอผมออกไปส่งน้องพลอยเสร็จผมก็กลับเข้ามาหาอาจารย์เลยคราวนี้ผมยิงตรงประเด็นเลยผมบอกอาจารย์เลยว่าจะรับสารภาพหรือจะยอมจำนนด้วยหลักฐานอาจารย์ก็ทำหน้างงใส่แบบว่าซื่อตาใสไม่รู้เรื่องได้ถ้าจำเลยต้องการยอมจำนนด้วยหลักฐานและผมก็เลยพูดนี่ว่าผมรู้นะว่าอาจารย์ต้องอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่ๆเลยอาจารย์ไปทำเด็กทำไมผมรู้ว่าไอ้คนที่ร่วมสมคบคิดคนแรกพายตานีลักยิ้มแน่ๆผมก็เลยลองใช้เสียงแข็งขึ้นมาเรียกลักยิ้มออกมาคราวนี้เธอมาด้วยนะแล้วเธอก็นั่งอยู่แบบพับเพียบเรียบร้อยและอยู่ห่างๆตัวผมจนอาจารย์พูดว่าไม่ได้ทำเด็กมันหรอกนะแค่ส่งไปดูเฉยๆไปดูเฉยๆเนี่ยนะทำเอาเขาขวัญกระเจิงหลับไป2 วัน 3 วันแล้วเนี่ยนะพวกเขาไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้สักหน่อยแล้วผมก็ตกใจต้องย้ำคำว่าพวกเขานั่นหมายความว่ามันไม่ใช่มีแต่พลายตานีลักยิ้มตนเดียวใช่ไหมครับอาจารย์และอาจารย์ก็แบบว่าทำหน้าสงสารแล้วก็สารภาพมาว่าก็จ๋าแม่ของน้องพลอยนั่นแหละโทรมาคุยกับแม่แล้วก็เล่าให้แม่ฟังว่าน้องพลอยมีแฟนแล้วนะพาแฟนมาไหว้พ่อกับแม่ที่บ้านด้วยก็เลยทำให้อาจารย์เป็นห่วงกลัวจะเลยเถิดนอกลู่นอกทางกันไปก็เลยส่งพวกเขาไปดูว่าไอเด็กคนนั้นมันนิสัยใจคอยังไงเจ้าชู้หรือเปล่าหรือว่าจะมาหลอกเตาะหลานฉันอาจารย์ครับน้องพลอยเขาโตแล้วไม่รู้ล่ะครั้งสุดท้ายที่จำได้ฉันยังอุ้มน้องพลอยอยู่เลยไปเที่ยวเขาดินกันนะไปขี่จักรยานเป็ดน้ำด้วยนะโอ้หวานเจี๊ยบแล้วนี่อาจารย์ส่งใครไปบ้างล่ะอาจารย์เงียบไป3 วิแล้วก็ค่อยๆเรียกบริวารทั้งหลายออกมาแล้วร่างกลุ่มมารทั้ง3ก็ปรากฏขึ้นนี่ยูนี่เฮชนี่ที3 ตัวเนี่ยเพิ่งได้มาใหม่คนเลี้ยงเขาบอกว่าซนมากเอามาฝากให้ฉันดู EP ที่15กุมารทองต่อไปลาเต้ออกมาผมก็ตกใจมองเห็นแล้วผมจำได้เลยว่านี่คือผีป้าพุทธซ้อน EP ที่38สะพานต่อมาถุงแป้งลูกถุงแป้ง EP ที่82เสือสมิง
ต่อมานะอันนี้หนักกว่าเลยข้าวสวยคะข้าวสวยเจ้าแม่ช้องนาง EP ที่58รอคอยยังไม่สุดเท่าคนนี้ครับปูเป้มาแล้วนางพายตะเคียน EP ที่71ซ่องนี่คือรวมตัวตึงในวงการมากันครบเลยเหรอผมก็เลยถามว่าแล้วใครอะที่ใส่บิกินี่แล้วลาเต้ก็ค่อยๆยกมือขึ้นแบบไม่ค่อยเต็มใจแบบอายผีป้าพุทธซ้อนถึงขนาดเนี้ยไม่ต้องอายแล้วแหละซึ่งนั่นทำให้ผมเกิดคำถามขึ้นมาว่าทำไมถึงได้มารวมตัวกันได้อาจารย์ก็บอกว่าก็เพราะงานบวงสรวงเทพนั่นสิก็เลยทำให้พวกเขาฮอลิเดย์ยังไม่ทันที่ผมจะตอบอะไรกลับไปเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาพร้อมกับการที่พี่นัทไปส่งน้องพลอยแล้วกลับมาที่บ้านของอาจารย์พอดีเลยพอพี่นัทเข้ามาเห็นเหล่าบรรดาผีร่วมก่อการตกใจอย่างแรงร้องเสียงลั่นโวยวายขึ้นมาวิ่งพรวดเข้าไปหาแม่ในครัวเลยแล้วคนที่โทรมาก็คือน้องพลอยตอนแรกที่ฟังก็ฟังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่พอพี่นัทผ่านไปผมถึงได้รู้ว่าน็อตฟื้นแล้วแต่ว่ามันน่าจะหนักกว่าเก่านะเพราะว่าน็อตฟื้นขึ้นมามันกลายเป็นอีกคนหนึ่งพูดจาภาษาอะไรฟังไม่รู้เรื่องสภาพใบหน้าที่เปลี่ยนไปพอฟื้นขึ้นมาใบหน้าก็แห้งและตกสะเก็ดจากนั้นก็ค่อยๆลามไปทั้งตัวและรอบดวงตาก็เป็นสีคล้ำๆแบบลึกลงไปคือดูไปแล้วมันไม่ใช่น็อตเลยพลอยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก็เลยโทรมาหาผมและพอใช้น้ำมนต์ที่อาจารย์ให้มาเช็ดตัวต่อก็ร้องดิ้นทุรนทุรายพูดภาษาอะไรที่ฟังไม่รู้เรื่องกลายเป็นคนละคนกันไปอย่างนั้นเลยคืออันเนี้ยอยู่ไม่ได้แหละผมต้องรีบพาอาจารย์ไปที่โรงพยาบาลตอนนั่งรถไปน้องพลอยยังไม่ได้วางสายนะยังคุยกับผมอยู่แล้วก็ให้ผมได้ฟังเสียงของน็อตที่กำลังพูดอะไรบางอย่างตอนที่ถูกจับมัดเอาไว้ไม่ให้ดินฟังดูแล้วมันน่าจะเป็นภาษาสเปนหรือไม่ก็ลาตินอเมริกานะคือเดานะครับเพราะผมเคยทำงานในสายขนส่งสินค้านอกประเทศผมตกใจขึ้นมาเรียกอาจารย์ให้ฟังเลยว่านี่มันเป็นผีต่างประเทศเนี่ยอาจารย์แล้วคำถามก็เกิดขึ้นว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรอาจารย์ถอนหายใจก่อนที่จะตอบผมว่าน็อตเขาขวัญหายก็เหมือนกับวิญญาณออกจากร่างไปที่โรงพยาบาลมีคนตายทุกวันวิญญาณเล่ร่อนก็เยอะมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีวิญญาณเข้ามาอาศัยร่างที่ไม่มีวิญญาณอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยแต่มันแปลกก็คือว่าร่างนั้นตกอยู่ในภวังค์การหลับการใช้น้ำมนต์เป็นการเปิดให้ขวัญกลับเข้ามาสู่ร่างมันก็รวมถึงวิญญาณด้วยนะแต่ว่ามันเป็นวิญญาณของคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของร่างและเป็นชาวต่างชาติเนี่ยจะทำยังไงดีครับอาจารย์จะคุยกันรู้เรื่องเหรอเนี่ยต้องใช้ล่ามหรือเปล่าและเราต้องทำยังไงถึงจะไปสู้กับมันอาจารย์มองผมด้วยสายตาเย็นชาและเบื่อหน่ายอย่างมากพร้อมกับพูดกันว่าผีมันก็คือผีไม่ว่าจะชาติใดภาษาอะไรมันก็คือผีจัดการได้อยู่แล้วเดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันแล้วผมกับอาจารย์ก็ไปถึงที่โรงพยาบาลขึ้นไปที่ห้องพักผู้ป่วยทันเวลาพอดีเลยหลังจากที่น็อตเงียบไปพักหนึ่งก็เริ่มโวยวายอาละวาดหนักขึ้นเพราะว่าแม่ของน็อตกับน้องพลอยพยาบาลไล่ให้ออกมาข้างนอกก่อนก็เลยทำให้ผมรู้ว่าน็อตอยู่ห้องไหนผมกับอาจารย์มองเข้าไปในห้องหน้าแทบจะแตกเพราะว่าหมอกับพยาบาลเปิดประตูพรวดวิ่งกลัวออกมาหนีด้วยความกลัวแต่สิ่งสำคัญนะคือโดนอ้วกของผีตัวนั้นมันเป็นอ้วกสีน้ำตาลออกจากค้ำๆกลิ่นค่อนข้างที่จะคาวแรงพอสมควรคือมันพุ่งออกมาจากปากของน็อตเลยที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าผีตัวนั้นมันสิงร่างน็อตอยู่และอาจารย์ก็พรวดสวนเข้าไปผมก็ต้องตามอาจารย์ไปแบบติดเลยโอ้แม่เจ้าสภาพที่เห็นคือร่างของน็อตในตอนนั้นมันกลายเป็นซากศพไปแล้วคือผอมจนหนังติดกระดูกจากคนขาวนะกลายเป็นคนผิวดำสนิทเลยและผิวหนังก็ลอกเป็นสะเก็ดไปทั้งตัวเลยพอมาเห็นอาจารย์มามันก็ด่าเป็นภาษาบ้านมันเลยชุดใหญ่มาเต็มอาจารย์ไม่ได้พูดอะไรเลยครับคือเดินเข้าไปทื่อๆนะแล้วก็ง้างมือตบที่หน้าของน็อตตอนที่ผีเข้าอยู่อย่างนั้นอย่างแรงมากชาร์จใหญ่เลยทำเอาทุกคนตกใจรวมถึงเจ้าตัวที่โดนตบด้วยจากนั้นในขณะที่มันกำลังตกใจอยู่อาจารย์ก็เอากล่องผงกำยานอันนี้อันเล็กนิดนึงนะครับคือมันมีหลายช่องที่ใส่กำยานพระเวทไว้แบบหลายสีมากๆเลยคือยกขึ้นมาแล้วก็ท่องพระเวทเพียงชั่วคู่คือเทผงในกล่องกำยานนั้นแบบว่าค่อยๆเทไล่ไปตั้งแต่หัวจรดเท้าจนร่างของน็อตมันกลายเป็นภาพแอบสแต็กบนร่างมนุษย์ไปแล้ว
จากนั้นควันครับควันก็ค่อยๆลอยขึ้นมาและผีที่อยู่ในร่างของน็อตนะก็เริ่มทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดแล้วควันก็ลอยขึ้นมาจากร่างของน็อตนะเป็นจำนวนมากมันมากถ้าจนว่าผมต้องรีบไปเปิดหน้าต่างเลยระบายควันออกก่อนที่สัญญาณไฟไหม้จะดังขึ้นมาแต่ว่าผีตัวนั้นก็ยังไม่หยุดมันยังคงสำลอกอ้วกออกมามันอ้วกมาเป็นจำนวนมากเลยเลอะเทอะเละเทะที่นอนไปหมดเลยและอาจารย์ก็พนมมือไล่บริเวณอีกครั้งและอาจารย์ท่านก็ใช้มือขวามาวางที่ตรงหน้าผากของร่างน็อตที่มีผีตัวนั้นสิงอยู่พอฝ่ามืออาจารย์ไปโดนร่างนั้นถึงกับกระตุกตัวเก่งอย่างแรงเลยกลับมานอนตัวตรงและหมดฤทธิ์ในทันทีน็อตก็ค่อยๆกลายสภาพเป็นปกติพร้อมกับควันของกำยานที่ค่อยๆหายไปแล้วเขาก็ลืมตาขึ้นและก็ตกใจเมื่อเห็นทุกคนและก็สภาพของตัวเองในวินาทีนั้นที่มันเลอะเทอะเละเทะเป็นภาพแอบสแตรกที่มีชีวิตและนั่นก็แสดงว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพออาจารย์เห็นดังนั้นก็บอกให้ผมรีบกลับเลยก็คนมันมีชนักติดหลังอันเนี้ยผมเข้าใจแล้วตอนกลับออกมาจากห้องอาจารย์ก็เข้ามาพูดที่ข้างหูผมว่ากระเพราเนื้อชิ้นติดมันฉ่ำๆจะเยียวยาทุกสิ่งได้ซดต้มมะละกระดูกหมูตามไปคล่องคอแถมไข่ดาวขอบเกรียมๆไข่แดงไม่สุกสักใบสวรรค์ลงมาอยู่ตรงหน้าแล้วไอ้ผมเนี่ยมันก็ไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันใครจะไปต้านทานได้ออคัสสตอรี่ซีซั่น2 EP ที่89ด้วยรักแล้วห่วงใยหลังจากวันที่เกิดเหตุได้อีกสัก2 วันผมก็พาอาจารย์ไปเยี่ยมน็อตที่โรงพยาบาลคือวันนั้นพี่นัดขอไปด้วยเพราะว่าหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวแล้วก็เลยอยากจะเห็นขอพวกเราไปด้วยพอเข้าไปก็ได้เห็นว่าน็อตอยู่ในสภาพปกติสดใสแล้วที่ยืนอยู่ข้างๆก็คือน้องพลอยที่มาเฝ้าไข้คือยืนเฝ้าไข้อย่างเดียวมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ยืนจับมือคลอเคลียร์กับน็อตซึ่งผมว่าอาจารย์คงจะหงุดหงิดแล้วก็ไม่พอใจอย่างแน่นอนก็ใครจะไปทนได้ที่เห็นหลานสาวตัวน้อยของตัวเองไปยืนคลอเคลียร์อยู่กับผู้ชายสายตาหวานฉ่ำเลยคือผมบอกตรงๆนะว่าผมเข้าใจนะว่าอาจารย์คิดอย่างไรคืออาจารย์ทั้งหวงแล้วก็ห่วงหลานสาว2 คำนี้มีความหมายชัดเจนห่วงก็คือรู้สึกผูกพันรู้สึกเป็นกังวลห่วงคือไม่อยากให้กันไว้สงวนไว้มันเป็นคำที่รวมความหมายของคำว่ายึดติดอันเนี้ยผมคิดว่าอาจารย์ก็คงเข้าใจแล้วก็รู้ดีแต่ว่ามันก็ต้องมีระยะทำใจกันบ้างตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้พูดอะไรกับน็อตนะครับเพราะว่าพี่ณชิงพูดเปิดไปก่อนแล้วนี่แฟนน้องพลอยเหรอตัวสูงจังแล้วน็อตก็หันมาตอบว่าเคยคิดว่าตัวเองสูง180 เซนนะแต่พอไปวัดเจอแต่พระผมกับอาจารย์ก็เริ่มมองหน้ากันแล้วน็อตก็ยังไม่ยอมหยุดคือคลอเคลียร์อยู่กับหลานสาวเขาอย่างนั้นแล้วก็พูดว่าพวกพี่อาจจะเห็นผมเป็นคนไม่เอาถ่านที่ผมไม่เอาถ่านก็เพราะว่าที่บ้านผมมีเตาแก๊ส2 ดอกมาติดดอก3มาอย่างต่อเนื่องถึงผมจะดูเป็นคนไม่เอาถ่านแต่อย่าให้ผมร้ายนะตบยุงตายคามือก็ทำมาแล้วคือเราอยู่ฟังมุกของเจ้าหน้าไม่นานตอนขากลับอาจารย์เดินลงมาแบบเงียบๆนิ่มๆแล้วก็พูดว่าถึงบ้านแล้วไปเอาสมุดข่อยปกสีดำลงมาให้หน่อยนะใต้หิ้งผ้าผมก็ตกใจเลยเล่มนั้นเป็นพระเวสสายดำนี่นาอาจารย์จะเอามาทำไมครับจะเสกหนังช้างเข้าท้องมันคนอย่างมันหนังควายคงเอาไม่อยู่คนอย่างนั้นต้องโดนหนังช้างมันถึงจะสำนึกต้าวใจร้ายออคัสสตอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ